พิ่มเติมนะคะเนี่ยทดลองดูเป็นการทดลองนะคะเนี่ยน้ำเปล่าผสมกากน้ำตาลเพื่อเติมเข้าไปให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินนะคะจะทดลองดูนะคะเนี่ยว่าถ้าเราเอาน้ำผสมกากน้ำตาลผสมลงไปในปุ๋ยในกองดินด้วยแล้วก็ขึ้นแปลงแล้วปลูกเลยอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างกากเอานะคะกากน้ำตาลไม่มีอัตราส่วนนะคะผสมกับน้ำเปล่าการแดงๆนะคะเนี่ยก็เอามาผสมใส่กับดินที่เราจะหมักนี้ค่ะมาคลุกกับส่วนผสมของเราทั้งหมดเข้ากันลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างรู้เหมือนกันไม่น่าจะพอนะคะน่าจะเกินข้าวเกินไปอันนี้ก่อนการทดลองเป็นแปลงทดลองดูว่าถ้าเราผสมกากน้ำตาลลงไปปกติถ้าทุกแปลงอ่ะไม่ได้ผสมกากน้ำตาลนะคะจะผสมน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักกากาแฟบ้างหรือว่าแบบตามที่เรามีบางครั้งก็ตอนนั้นมีปูนขาวเปลือกหอยที่สั่งซื้อมาก็ผสมฆ่าเชื้อลงไปด้วยนะคะแต่รอบนี้ปูนขาวหมดเราไม่ได้ใส่นะคะปูนขาวเข้ากันเรียบร้อยทีนี้ได้ที่เลยนะคะประมาณนี้ค่ะกำออกกำแล้วปล่อยออกมีน้ำมันขอกำปล่อยออกแล้วแตกแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ก็ทดลองดูได้หนึ่งรอบแล้วนะคะได้เข้ากันหมดแล้วทั้งดินทั้งขุยมะพร้าวทั้งแกบเถาทั้งขี้วัวใครมีขี้ไก่ก็ใช้ได้นะคะแต่ที่นี่ไม่มีขี้ไก่ก็เลยใช้ซื้อขี้วัวมาว่าจะเอาซื้อขี้ไก่มาลองอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาเลยค่ะมันหาค่อนข้างจะยากอยู่ต้องหาสั่งมาแต่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นแปลงจะเทบนแปลงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะพอผสมเสร็จเราเอาขึ้นเทบนแปลงจะทำอะไรต่อแล้วต้องผสมอีกค่ะไม่พอค่ะรอบเดียวนี้ไม่พอต้องทีละนิดนะคะเพราะว่ามันหนักเยอะกระมังขึ้นมันหนักยกไหวแต่ไม่อยากยกเสร็จถังเล็กนะคะขึ้นทีบนแปลงเลยน่าจะผสมตาส่วนนี้ค่ะสัก3-4กระมังถึงจะเต็มแปลงเพราะว่าแปลงใหญ่นะคะแบบนี้เอาทีเกลี่ยข้างบนแปลงทีหลังนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเอาส่วนผสมปุ๋ยดินที่เราทำผสมนี้ขึ้นบนแปลงให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวจะผสมต่อสัก3กระอีก3กระมังค่ะน่าจะพอเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าผสมบนแปลงแล้วเป็นไงบ้างใส่ขนาดไหนนะคะ